สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาต่อกัน ep.2 นะครับจากคลิปที่แล้วนะครับ ep.1 การ DIY ทำลำโพงบลูทูธนะครับจากแอมจิ๋วราคาประหยัดนะครับมาทำลำโพง DIY ไว้ฟังเล่นๆกันในบ้านนะครับด้วยอุปกรณ์ที่หาได้เช่นดอกลำโพงจากลำโพงตัวอื่นนะครับที่แอมขายเขาพังแล้วนะครับแต่ดอกยังใช้ได้อยู่นะครับก็เลยเอามาจัดการนะครับทำลำโพง DIY บลูทูธของเรานะครับบอกเลยว่างานนี้เสียงที่ได้เกินราคาจริงๆนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองติดตามชมดูนะครับ
revolution we feared has already begun, and we are the cause. We are the infection. But like all living organisms, the earth unleashed a fever to fight this infection. Its original and rightful rulers, the Titans. It has been said through the ages, without sacrifice, there can be no victory. Two species at war. One flesh, one metal. Optimus Prime has left us.เป็นไงบ้างครับสำหรับลำโพงบลูทูธของเราบอกเลยนะครับว่าเสียงนี่โคตรสุดเลยนะครับกับแอมครับตัวจิ๋วของเรานะครับกับราคา169 บาทบอกเลยว่าเสียงที่ได้เกินราคาจริงๆนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สินค้าให้ด้านล่างนะครับเอาไว้ทำลำโพง DIY บลูทูธไว้เล่นขำๆในบ้านนะครับบอกเลยว่าคุ้มราคาแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับเดี๋ยวรอเจอกันคลิปหน้านะครับเผื่อว่ามีอะไรใหม่ๆมาแนะนำนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ